สวัสดีค่ะวันนี้ในชาญคุณญาติค่ะลุยก็กับผมอีกแล้วนะคะแบบว่าแต่คราวนี้เรามาตีแบบกลางคืนหน่อยแบบว่ามีสีสันเข้ามานะคะ วันนี้เราพาญาติค่ะลุยและทีมงานมาล่องเรือนะคะเราเรืออะไรวันจะฟูค่ะเราพามาเที่ยวไม่เท่าไหร่แต่เราพาทีมงานมาคลายเครียดนะคะใช่เดี๋ยวพิเศษของพวกเราใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราทำงานทุกคนอาจจะเหนื่อยพวกเราล่าเริงกันสนุกสนานค่ะอาจจะกดขี่และแก้ปานคือตามภาษาคุณยาแต่ว่าวันนี้เราก็มาตอบแทนแล้วมาเป็นทริปที่เราเที่ยวกันสนุกแล้วก็อยากให้ผู้ชมทางบ้านได้รับชมด้วยนะคะค่ะว่าพวกเราสนุกแค่ไหนใช่ไหมมากค่ะต้องสนุกมากๆไม่หน่อยดิเบตจะพาล่องเรือนะคะเจ้าพระยาแล้วก็เห็นสวยๆวิวเซลฟี่โดยวัดอาหารที่นี่นะคะคนดีมากอร่อยก็บอกอร่อยทุกอย่างใช่ดีเรือนั่งสบายสวยงามเพลสเพราะนะคะแล้วพี่ชาสีขนสวยค่ะไม่ค่อยหลงตัวเองค่ะเทปพิเศษเทปย่าจะผ่อนคลายแต่ว่าเด็กๆก็เครียดเราจะเอามาขายแต่โปรดิวนะคะกล้องนะคะทุกอย่างทุกคนจะโดนเราขายหมดแต่น่ารักนะคะจะเห็นเบื้องหลังใช่ไหมจะเห็นเบื้องหลังเป็นการเบื้องหลังของพวกเราเลยนะคะอย่าลืมติดตามชมย่างอาลุยในอันนี้เลยนะคะ EP พิเศษ EP พิเศษอธิบายไม่ถูกมันสนุกแน่นอนนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะยังตุ้มพูนไม่เป็นเลยลูกย่าอ๋อยทำเสน่ห์ไม่เผ็ดเผ็ดทานนะทานูนโปรดิวคู่โปรดิวก็เยอะแล้วต้มทำอะไรกันต่อเวลาไม่ได้เซลฟี่จะถ่ายน้ำกับตึกอะเราขึ้นมาถึงชั้นดัดฟ้านะคะสวยมากค่ะเราจะผ่านทิวทัศน์อะไรมากมายและอาหารที่อร่อยมากเลยนะคะทานอิ่มเลยค่ะทานนี่พี่เราผ่านสะพานกรุงทนค่ะสะพานกรุงทนค่ะสวยใช่ตอนนี้ท้องสะพานพุทธค่ะอุ้ยมีเสียงเรือด้วยไม่ดูนั่นคือเขาบีบแต่ไม่ให้เรือมันชนกันนะเนี่ยเห็นไหมสวัสดีค่ะสาวนี่น้องหมีใช่ไหมคะชื่อหมีค่ะก่อนหน้านี้เราบอกว่าเราพาทีมงานมาเลี้ยงใช่ไหมเราก็ยังใช้งานเรืออยู่เหมือนกันมีอะไรฝากถึงตากล้องข้างหลังไหมคะตากล้องเก่งมากน่ารักมากแล้วก็ชอบขโมยแอบถ่ายยาตุ้มกำลังกินอ้าปากเอาเจอกล้องเลย
ว่าเยอะแยะตุ๊กจะได้กินแน่นอน อยากฝากอะไรถึงคุณแม่อะค่ะ โปรดิวเซอร์ค่ะอยากฝากอะไรให้คุณแม่บ้างคะ ในการส่งรูปในกลุ่มค่ะต้องทำเป็นอัลบั้มใช่ไหม ใช่ สาเหตุหลักก็แจ้งเตือนเยอะไปหมด แม่ไปไหนอะ แต่ไปหมดเลยแป๊บเดียวเป็น100-200เลยใช่ไหม ไปจีบนักดนตรี ว่าแหม่มเราไปจีบนักดนตรียังแหม่มเราค่ะมาทำมาที่ค่ะ มาว่าไง คุณย่าแบบเราชอบถ่ายในระหว่างที่เดิน นั่น ชอบไปจีบลุงๆแถวๆนี้แหละค่ะเผื่อไม่ได้ โอเค ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเข้าไลน์กลุ่มแม่คุณย่าขาลุย ไลฟ์กลุ่มเลยเลย ย่า เข้าไป คุณย่าขาลุยของ โอ เรา เค นะคะ คุณแม่ขาลุยแล้วลูกนะ แล้วเรากดกันที่ สามเหลี่ยม นี่แบมพยายามมากนะลูก กดสามเหลี่ยม กดสามเหลี่ยม ปึ๊บ สามเหลี่ยม เข้าไปอัลบั้ม แม่เป็นตรงไหนลูก ตรงนี้ มุมขวา เอาพุ่งขวาโอเคแล้ว สร้างอัลบั้ม อัลบั้มปุ๊บ ว่า อัลบั้ม อ่า แล้วข้างล่างค่ะ บวกปุ๊บบ วก อ้าวบวก กดเข้าไปใส่ ใช่ค่ะ เลือกรูปได้หลายรูปค่ะ อัลบั้มเราสามารถเลือกหลายรูปแล้วก็ไม่ทำให้เปลืองแบตด้วยค่ะ บวกเลย ไม่สร้าง 20 ปีแล้วก็สามารถเก็บรูปสวยๆไว้ได้ดูอีกแน่นอน แล้วจะอยู่ถึงเหรอลูก ต้องถึงสิคะแล้วคุณย่าค่ะเลย ไม่ไปถึงคุณย่าถามว่า เห็นไหมคะแล้วแบบที่เราย่าอ๋อยก็นั่งเงียบเตรียมส่งรูป เล็งๆใช่ไหม เปล่า ดูว่ามือมันสั่นรูปไม่ชัด อ๋อ เจ้าของมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พิชิตนะคะ คุณพิชิตใช่ไหมคะขอบพระคุณนะคะ โอ้ด้วยความยินดีเลยมาขอบคุณทุกท่านด้วยครับ ค่ะ ได้สละเวลามาเยือนเรา เรือสวยอาหารอร่อยมากนะคะ ใช่ค่ะ อะไรนะกุ้ง กุ้งมะขาม อร่อยมาก ค่ะ อร่อยหลายอย่างนะคะทานไป6 ตัว ขนมหวานออกมาขนมหวาน ทานแล้วค่ะชอบบรรยากาศดีมากสาคูข้าวเกรี๊ยวปากหม้อหรือเปล่าคะ ที่ต้องมีทานอันนี้ก่อนมีปอเปี๊ยะแล้วก็ยังมี เอ้ายังไม่ได้ลอง อะไรที่เป็นเบอร์หนึ่งของที่นี่ เขาเรียกอะไร ข้าวต้มมัด ขนมมัดกัน อ๋อ ของโปรด ครับแล้วก็แป้งพวกนี้เราไม่ทำเยอะแต่ว่าเราทำอร่อย เล็กๆพอแต่ว่าเครื่องดื่มก็อร่อย ให้คือดูสวยอาหารอร่อยนะคะน้ำดื่มอร่อยแล้วก็เพลงเพราะ อะไรเวลคัมคนไทยด้วยนะคะ เห็นเมื่อกี้เนี่ย เราอยากจะให้คนไทยมาเพราะตอนเนี้ยเราออกมาที่ได้ประมาณ4 ปีกว่าแล้ว ค่ะ ปีนี้เราอยากให้คนไทยมาใช้เราก็เลยลดพิเศษให้คนไทย อ๋อ จริงๆขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ จาก 2,000 บาทต่อท่านนะครับ ค่ะ คนไทยเหลือแค่ 1,250 บาท โอ้ ขอให้แสดงบัตรประชาชนคนไทยกันด้วย เหรอคะ โอ้ อันนี้ดีมาก1,250 บาท สำหรับ ถูกค่ะถูก ถูกมากสำหรับตัวใหญ่ขนาดนี้อาหารอร่อยขนาดนี้มีเพลงทุกอย่างดีมากแล้วก็มันเป็นความสุขที่หาซื้อได้ ไม่ได้แพงเลยไม่ต้องไปเมืองนอกเลยมานั่งเรือเนี่ยคุ้มชั่วโมงกว่า เพราะว่าจอดอีก1 ชั่วโมงไอ้จอดอีกละ40 นาทีแล้ววิ่งอีก2 ชั่วโมงก็รวมแล้ว2 ชั่วโมงกว่า นะคะโอเคค่ะเป็นเรือที่น่ารักนะคะ แล้วก็เวลคัมคนไทย โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะมาใช้บริการนะคะ ค่ะ เจ้าของเป็นคนไทยด้วยนะคะ ครับเป็นคนไทย ค่ะ วัดก็คือเพลินค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ